เป็นต่อที่รู้กฎหมายข้อนี้กับทนายวิรัตเขาจะใช้วิธีการสร้างเพจหรือสร้าง Twitter นะครับเพจของใน Facebook นะครับอ้างตัวเองเป็นผู้มีชื่อเสียงนะครับในวงการว่าจะเป็นวงการหุ้นวงการคริปโตฟอเร็กต่างๆนะครับเพื่อที่จะหลอกว่าเขาคือคนคนนั้นแล้วก็ให้คุณเนี่ยเข้ามาสมัครแล้วก็ร่วมลงทุนกับเขานะครับเขาอ้างความเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าเขาก็มีความผิดนะครับเป็นการแอบอ้างนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้ถ้าเกิดเราเข้าไปร่วมกับเขาเนี่ยแล้วเราต้องเสียเงินเสียทองเนี่ยอันนี้อันตรายครับยังไงผมแนะนำว่าถ้าคนรวยจริงเก่งจริงเนี่ยเขาไม่มาทำอย่างนี้หรอกนะครับถ้าใครชอบคลิปสั้นๆแบบนี้นะครับยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กับทนายวิรัตนะครับและใครต้องการที่จะปรึกษากฎหมายกับทนายวิรัตเป็นการส่วนตัวนะครับหรือสมัครสมาชิกนะครับสามารถกดที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์หรือคอมเมนต์เอาไว้ได้ครับ